ครับพายุบัวลอยนะครับเริ่มส่งผลมีอิทธิพลเข้ามาสู่จังหวัดเชียงใหม่บ้างแล้วนะครับโดยส่วนหน้าของเขาเนี่ยเริ่มเข้ามาทำให้เริ่มมีฝนนะครับกระจายอยู่ในหลายๆพื้นที่นะครับในจังหวัดเชียงใหม่สำหรับตัวพายุบัวลอยเองจะทำให้เกิดลักษณะของฝนตกหนักถึงหนักมากในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับในช่วงค่ำคืนวันนี้นะครับจนถึงประมาณสักเที่ยงวันพรุ่งนี้นะครับก็หลายๆพื้นที่นะครับโดยเฉพาะพื้นที่ตอนบนของเชียงใหม่นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ภูเขาพื้นที่รับลมเนี่ยอาจจะต้องระวังเรื่องฝนตกหนักมากไว้ด้วยครับ